นำดอกไม้สวยๆบนภูทับเบิกมาให้เพื่อนๆดูค่ะ สวยงามค่ะ สีแดงสีเหลือง ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ดอกไม้สวยงามค่ะสุดลูกหูลูกตาเลย มีความสุขนะคะ